สวัสดีครับวันนี้มาส่งงานเบล47ไซส์500นะครับอันนี้เป็นไส้ในเป็นทีเร็กนะครับเป็นผลงานช่างอุดมของไทยนั่นเองลำนี้ติดตั้งกล่อง GPS วันใครก็บินได้นะครับอันนี้เป็นงานประกอบเซตนะครับของผมเอกสายไหมนะครับก็ถ้าเราไม่มีอะไรเลยเนี่ยลำนี้น่าจะ 4-5 หมื่นแต่ถ้ามีก็แล้วแต่อุปกรณ์ราคาลดหลั่นกันไปครับประมาณนี้เดี๋ยวไปดูอาการบินกันคร่าวๆนะครับเบล47นี่มีไฟไหมระบบไฟปิดเปิดได้ครับเดี๋ยวไปดูอาการบินครับมีนักบินด้วยมีคอกพิทใครๆก็บินได้เหมือนเดิมครับโอเค